นิทานพื้นบ้านเรื่องจำปาสีตนในสมัยหนึ่งนานมาแล้วมีพระราชาองค์หนึ่งซึ่งตามภาษาลาวแล้วเอิ่นกันว่าเจ้ามหาชีวิตพระองค์ปกครองไพร่พาด้วยความลมเย็นเป็นสุขพระองค์มีมเหสีสององค์คือมเหสีฝั่งขวาและมเหสีฝั่งซ้ายวันหนึ่งมีพราหมณ์ได้เข้ากราบทูลว่ามีคนสั่งป่าเข้ามาในพระราชอาณาเขตซึ่งตามปกติแล้วก็มักจะเสด็จออกไปครองด้วยพระองค์เองแต่ในยามนั้นมเหสีฝ่ายขวาก็กำลังประสูติพระองค์ทรงเป็นห่วงแต่ในที่สุดก็ทรงตัดสินใจออกจากพระนครไปครองสร้างป่าโขนนั้นเมื่อพระองค์เสด็จไปเพียง3 วันมเหสีฝ่ายขวาก็ประสูติโอรสออกมาถึง4 องค์มเหสีฝ่ายซ้ายทราบเรื่องก็อิจฉาคิดอุบายโดยสั่งให้คนสนิทไปหาลูกสุนัขที่ออกมาใหม่4 ตัวแล้วลอบเข้าไปสลับเปลี่ยนส่วนโอรสทั้ง4นั้นนั่งให้เอาไปใส่แพแล้วลอยน้ำไปเมื่อเจ้ามหาชีวิตเสด็จกลับพระนครได้ทราบเรื่องก็ได้ส่งสอบสวนเรื่องเล่าสิมีไผตอบเฮาได้แน่บ่ว่าต้นปลายสาเหตุมันเกิดขึ้นย้อนหยังข้าน้อยขอกราบทูลพระราชาการที่คนเกิดลูกเป็นสุนัขถือว่าเป็นเรื่องผิดธรรมศาสตร์เป็นกะลี่บ้านกะลี่เมืองถ้าปล่อยไว้บ้านเมืองของเฮาก็จะเกิดภัยพิบัติต่างๆประชาชนจะอึดหิวและจะเฮ็ดให้เกิดสงครามอยู่บ้านเมืองของพวกเฮามีทางเดียวที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ก็คือต้องเนรเทศมเหสีออกไปจากพระนครของพวกเขาโดยทันทีหลังจากนั้นเจ้ามหาชีวิตก็ส่งขับไล่มเหสีฝ่ายขวาออกจากพระนครเพราะถือว่าเป็นกะลี่บ้านกะลี่เมืองจะเฮ็ดให้บ้านเมืองบุญวายฝ่ายโอรสทั้ง4ได้ถูกหญิงสลาซื้อเมค่ำผ้าพบเขาได้นำกลับไปเลี้ยงด้วยความยินดีเนื่องจากนางบ่มีบุตรนางได้เลี้ยงดูโอรสทั้ง4อย่างกับบุตรของนางเองวันหนึ่งมเหสีฝ่ายซ้ายฮู้ว่าโอรสทั้ง4ยังบ่ตายจึงให้คนสนิทเอายาพิษไปให้โอรสทั้ง4กินจนเสียชีวิตนางคำผ้าเสียใจแห้งนางได้ฝังร่างโอรสทั้ง4ไว้ในสวนและบ่ช้านานก็มีต้นจำปา4 ต้นเจริญเติบโตขึ้นเหนือหลุมฝังศพโอรสทั้ง4เมื่อมเหสีฝ่ายซ้ายทราบเรื่องต้นจำปาทั้ง4นางก็เลยสั่งให้ทหารไปโค่นต้นจำปานั้นลงและสั่งให้เอาไปโยนทิ่มน้ำขณะที่ต้นจำปาทั้ง4ลอยไปตามน้ำพระภิกขุรูปหนึ่งได้ผ่านมาพบและเลยเห็นว่าต้นจำปายังสดอยู่จึงเก็บเอาขึ้นมาจากน้ำแต่เมื่อเด็ดดอกจำปาออกจากกิ่งแทนที่จะมีน้ำหรือหยางไหลออกมากลับกลายเป็นเลือดสดๆไหลลิ้นออกมาจากก้านพระภิกขุองค์นั้นจึงไปหาพระฤาษีเล่าเรื่องเล่าให้ฟังท่านฤาษีต้นจำปาทั้ง4 ต้นนี้ข้าน้อยได้เอามาจากแม่น้ำแต่มันแปลกประหลาดตรงที่ว่าเมื่อข้าน้อยเด็ดดอกจำปาออกจากก้านแทนที่มันจะเป็นหยางไหลออกมาแต่กลับกลายเป็นน้ำสีแดงสดคือกับเลือดมนุษย์ท่านฤาษีฮู้ว่าเป็นย้อนหยังต้นจำปาทั้ง4 ต้นนี้เจ้าจงเอาขึ้นมาให้อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะเฮ็ดน้ำมนต์หดแล้วเจ้าจงท่าเบิ่งว่าต้นจำปาทั้ง4 ต้นนี้ยังมีอีกหลายเรื่องเล่าที่เจ้ายังบ่ฮู้เกี่ยวกับมันพระฤาษีจึงเฮ็ดน้ำมนต์ลดต้นจำปาทั้ง4ต้นจำปาทั้ง4กลายเป็นไส้นุ่มรูปงามพระฤาษีได้สั่งสอนเวทมนต์วิชาต่างๆให้เมื่อทั้ง4เราเรียนวิชาสำเร็จแล้วก็กราบลาพระฤาษีออกเดินทางไปหาพระบิดามื้อนี้พวกเฮาทั้ง4ขอบใจอาจารย์ที่ซอยเลี้ยงดูและสิสอนวิชาให้พวกเฮาจนมีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆพวกเฮาจะเข้าไปยังพระนครเพื่อไปตามหามารดาและบิดาของพวกเฮาทั้ง4ขอกราบลาอาจารย์ขอให้พวกเจ้าทั้ง4 คนจงเดินทางปลอดภัยวิชาอาคมที่อาจารย์จิตสอนให้
พวกเจ้าจงอย่านำไปใส่ในทางที่บ่ดี จงเอาไปใส่เพื่อปกปักรักษาบ้านเมือง ให้มีความอยู่เย็นเป็นสุข เมื่อพระโอรสมาถึงพระนครก็ให้คนเขาไปกราบทูลพระราชาว่าโอรสทั้ง4ของพระองค์กลับมาแล้วพระราชากิ้วโกรธมากเพราะยังส่งเขาพระทัยผิดว่ามเหสีฝ่ายขวาประสูติมาเป็นสุนัขจึงมีคำสั่งให้ทหารออกไปจับตัวแต่ก็บ่มีทหารคนใดสู้กับโอรสทั้ง4ได้ทหารจึงเข้ากราบทูลพระราชาเฮ็ดให้พระราชาเพิ่มทวีความโกรธขึ้นจึงเสด็จออกไปด้วยตนเองแต่เมื่อเจ้ามหาชีวิตยิงธนูลูกธนูที่ยิงไปนั้นก็กลายเป็นขนมจนหมดสิ้นแต่พระราชาก็ยิงไปอีกครั้งหนึ่งลูกธนูก็กลายเป็นดอกไม้พระราชาเห็นดังนั้นก็แน่พระทัยว่าชายหนุ่มทั้ง4นั้นเป็นโอรสของพระองค์เป็นแน่เทพยดาจึงดลบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ประหลาดเช่นนี้พระบิดาพวกเขาคือโอรสทั้ง4ที่เกิดมาเป็นมนุษย์แต่มเหสีฝ่ายขวาได้นำเอาลูกสุนัขมาสลับกับพวกเขาแล้วเอาพวกเขาทั้ง4ไปขึ้นแพและลอยน้ำไปแล้วมีเมซาลาเอาพวกเขาไปเลี้ยงเมื่อมเหสีฝ่ายขวารู้เรื่องว่าพวกเขายังบ่ตายก็ได้นำเอายาพิษมาให้พวกเขากินพวกเขาก็ได้เกิดเป็นต้นจำปา4ต้นหลังจากนั้นมเหสีฝ่ายขวายังได้สั่งทหารมาตัดทำลายโคนนมพวกเขาแล้วนำไปลอยน้ำแล้วมีอาจารย์ซึ่งเป็นพระฤาษีได้นำเอาพวกเขาไปซิดสอนวิชาอาคมจนเก่งกาจสามารถเมื่อพวกเขาเติบใหญ่ขึ้นมาจึงได้ออกตามหาพระบิดาพระมารดาเข้ามายังพระนครนี้แล้วเมื่อสอบถามเรื่องเล่าทั้งหมดแล้วก็ให้คนไปรับเอามเหสีฝ่ายขวาเข้าวังส่วนมเหสีฝ่ายซ้ายก็ถูกขับไล่ออกไปอยู่นอกพระนครแต่นั้นมาทั้งหมดก็อยู่รวมกันอย่างมีความสุข